แหล่งกบดานครับคือที่ที่เทมเนี่ยจะพาทุกคนไปพบกับคนคนหนึ่งครับที่เขามีความชื่นชอบ แล้วก็หลงไหลในสิ่งหนึ่งครับแล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตนอกกะลานำสิ่งที่ชอบเนี่ยมาต่อยอดจนกลายเป็นอาชีพและแหล่งกบดานที่เทมพาทุกคนมาวันนี้ครับคือที่ของช่างตีมีดครับที่เขามีฉายาว่าช่างวูฟบ้านมีดบินคือเราต้องการสร้างสังคมของช่างมีดขึ้นมาเพราะว่าช่างมีดในยุคก่อนมันมองว่าเป็นกรรมกรคือคนไม่ให้เกียรติอาชีพนี้มองว่าเป็นกรรมกรใช้กำลังส่วนนวุฒิมองว่าอาชีพช่างมีดเว้ยมันคืองานศิลปะที่ต้องใช้กำลังเยี่ยงกรรมกรต้องมีกำลังวังชาที่ดีมีสมองที่ดีมันถึงจะสร้างงานที่ดีได้ในยุคนั้นก็ต้องอธิบายก่อนว่าในยุคนั้นบริบทของสังคมช่างมีดก็คือว่ากูสอนกินไม่สอนทำเพราะเดี๋ยวมึงทำเป็นก็มาเปิดร้านขาหมูข้างบ้านกูทำไงมึงทำเป็นมาเปิดร้านตีมีดหน้าบ้านกูทำไงเขาคิดแบบนี้เพราะงั้นก็จะไม่มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มันชัดเจนที่มันถูกต้องที่ตรงไปตรงมาในรุ่นสู่รุ่นไม่เหมือนนวุฒิเนี่ยพอทำนวุฒิก็สอนทุกอย่างที่นวุฒิรู้ภูมิความรู้10 กว่าปีที่นวุฒิเรียนมาทุกอย่างนวุฒิสามารถบีบรัดลงมาได้2 วันถึง3 วันก็เกิดเป็นหลักสูตรขึ้นมาแบบนั้นโอ้สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับนะ รับคมมีดตัดไผ่ครับเสร็จพอดีเลยครับก็ขัดคมให้มันเงาเพื่อที่ว่าลูกค้าเขาจะได้มีดที่มันคมเฉียบมากๆเดี๋ยวลองดูนะลองไหมลองเล่นไหม ลองไหมเฮ้ยยังไงได้อยู่ทำไมมันถึงคมขนาดนั้นนะต้องรับกี่ครั้งหรืออะไรก็มันอยู่ที่การตั้งองศาคมด้วยอะไรด้วยครับนะเดือนหนึ่งเคยทำสูงสุดกี่เล่มครับนะมีดนวุฒิไม่เคยทำมีดเกิน10 เล่มครับไม่มีแรง ไม่มีแรง เล่มหนึ่งใช้เวลานานแค่ไหนครับนะถ้าเป็นมีดแบบคัสตอมแบบเนี้ยก็ตีว่าเร่งด่วนๆก็ประมาณ2 วันได้ครับแบบนี้นะแต่ว่าถ้ามีดีเทลมีรายละเอียดที่มากกว่านี้อย่างเช่นมีโบสเตอร์บางมือหรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยมันก็จะเพิ่มจำนวนเวลาเข้าไปครับผมแต่น้าก็ทำหมดทั้งด้ามทั้งใช่ครับจบด้วยตัวเองได้มีดแบบไหนขายดีสุดครับเนี่ยมีดในมือเมีย นั่นแหละมีครัวที่ทำกับข้าวทิมอะไรในครัวพวกปังตอพวกอะไรพวกนั้นพวกงานใช่พวกงานคัสตอมงานอะไรพวกนี้ก็จะเป็นงานสำหรับพ่อบ้านคือเป็นของสะสมของผู้ชายแบบนั้นจริงๆเล่มเท่าไหร่กันนะแบบนี้อันนี้1,990ครับ1,990ใช่เริ่มต้นก็นวุฒิทำแพงสุดก็ถูกสุดก็ตั้งแต่เคยทำถูกสุดคือที่ขายมานะก็ตั้งแต่170 บาทเล่มแรกเลยเป็นมีดตัดอ้อยครับนั่นคือมีดเล่มแรกที่ขายได้ก็ยังจำอยู่ทุกวันเนี้ยก็เลยกลายเป็นมีดที่ถูกที่สุดของนวุฒิคือ170คือเล่มนั้นผมจะถามอยู่ครับมีดส่วนใหญ่เป็นเหล็กแหนบไหมครับนะส่วนใหญ่ที่นวุฒิทำเป็นเหล็กแหนบครับคือมีดใช้งานทั่วไปส่วนมากทั่วประเทศเลยนะนวุฒิว่า 80% เป็นเหล็กแหนบครับทำไมถึงต้องเป็นเหล็กแหนบนะหาง่ายมีทั่วไปร้านค้าร้านอะไหล่รถก็มีแล้วก็ร้านของเก่าอะไรพวกนี้มีครับเพราะงั้นมันหาง่ายหาง่ายแล้วก็ราคาที่ไม่แพงสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็มันมีคาร์บอนในเนื้อเหล็กมากพอที่จะเป็นเครื่องมือที่ดีได้สามารถฟันต้นไม้ฟันอะไรได้ครับอ๋อเนี่ยก็เป็นแหนบเหมือนพวกแหนบรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเลยเป็นแหนบรถยนต์เก่านี่แหละครับเพราะว่านวุฒิชอบว่ามันหาง่ายดีแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็มันคุณภาพมันใช้งานได้แน่นอนช่างมีดทั่วโลกยอมรับตรงนี้ทำนานไหมนะในส่วนของพวกตัดอะไรครับตัดแป๊บเดียวครับเดียวถ้าเหล็กพร้อมอะไรพร้อมเรารู้แล้วว่าเราจะตีมีดทรงไหนเราก็คำนวณจากความยาวความหนาของมันก็ไม่นานมากแต่เรายังไม่ต้องขึ้นทรงตรงนี้เราแค่ไม่ต้องครับตัดย่อยมาก่อนเดี๋ยวเราจะเผาเหล็กครับพอจากขั้นตอนตัดเหล็กมาแล้วอันนี้คือว่าสมมุติว่าเราตัดเหล็กมาอันนี้นะครับเราก็จะใส่เพื่อให้มันนิ่มพอมันแดงมันนิ่มเราก็สามารถที่จะตีขึ้นรูปได้นะครับขั้นตอนนี้สำคัญสุดเลยไหมครับนะเพราะมันต้องคุมอุณหภูมิมันต้องขึ้นรูปเลยครับอันนี้ยังไม่สำคัญอันนี้เราสามารถตีได้800 ถึง 1,000 อุณหภูมิที่ใช้นะครับแต่ว่าอุณหภูมิชุบมันจะต้องฟิกนิดหนึ่งว่ามันจะต้องแค่นี้
ครับ มันจะต้องขยับมากแกว่งมากไม่ได้ อย่างเช่นเหล็กตระกูลสปริงเหล็กสปริงเนี่ยถ้าเราเผาชุบแข็งนะครับก็จะอยู่ที่870บวกลบได้นิดหน่อยนะครับเพราะมันมีความยืดหยุ่นของอุณหภูมิเหล็กแหนบมันรับได้ต่ำสุดอาจจะชุบแข็งที่800ก็ยังใช้งานได้870ก็ใช้งานได้ ครับ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ก็คือต้องทำให้เหล็กมันพร้อมที่จะ ให้มัน เปลี่ยนรูปทรงได้ ให้มันเปลี่ยนรูปทรงก่อน เพราะงั้นเราก็ตีให้เร็ว ต้ ถ้า องรี ตี บ ถ้าตีไม่ไหวบอกน้าผี นี่คือน้าผีเขามีชื่อนะ อ่า เนี่ยแบบนั้น มันก็จะทุบให้เลย เห็นไหมมันก็จะไม่เหนื่อยเหมือนผู้ชายคนนั้น อย่างงั้นเราเห็นว่าเป็นเครื่องจักรใหม่ มันมีเครื่องไหนที่น้าใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นบ้างครับ เริ่มต้นนะครับ นี่ แล้วก็ค้อนทอ1 ลูกนะครับน้องปุ๊บก็จะตีเป็นประจำมันเนี้ยตี ครับ ทุกวันนี้ก็ยังตีได้อยู่นะเห็นไหม อันนี้กี่ปีแล้วครับนะ น้าลอง โอ้โหหนัก ประคองต้องประคองเอาแค่นี้พอเดี๋ยวยอ เดี๋ยวหัก ค้อน2 ลูก แล้วก็ไอ้แท่งเหล็กกลมๆหัวหนึ่งเป็นทั่งสำหรับลองตีมีแค่นั้นครับ แล้วก็เตานะวุบก่อเองเตามันจะมีสตอรี่ก็คืออีเนี้ยมันเป็นห้องนะวุบเป็นบ้านนะวุบไปแหละถ้าเราสังเกตจะเห็นบานเกตยังอยู่ช่องนะหลังเตาไอ้ที่มีเตาแก๊สก็รื้อออกทุบจะซื้ออิฐทั้งหมดก็ไม่ได้เว้ยซึ่งเราก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น เพราะงั้นเราก็ทุบกำแพงแล้วเอาเศษอิฐบล็อกอ่ะก็ทำเป็นฐานก็มาก่อเป็นฐานถ้าเราสังเกตเห็นก็คือครึ่งล่างมันเป็นเศษอิฐที่มันแตกๆข้างบนมันก็เป็นอิฐมอนที่มันสวยงามแบบนั้น เพราะเรามีความตั้งใจตอนนั้นว่าเราจะหลอมเหล็กหรือว่าทำเหล็กลายด้วยเราก็เลยต้องทำเตาให้ใหญ่เพราะงั้นเตานะวุบมันก็เลยดูมาตรฐานยังกับเจดีย์เลยมันก็ดูยิ่งใหญ่มาก ก็อันนี้ใช้เวลาที่นะวุบทำตีสลิงจะต้องตีจากเตาถ่านอย่างเดียวเลยนะ ทำไม เพราะว่ามันถ้าเป็นเตาแก๊สมันจะขาดง่ายมันปะทะเปลวไฟมันก็จะแตก แต่อันเนี้ยเราสามารถที่จะหุ้มด้วยโครนก่อน เพื่อให้มันค่อยๆบ่มความร้อนสลิงมันก็จะไม่ขาดครับ แต่มันน่าจะควบคุมความร้อนยากกว่านะครับ มันยากเพราะว่ามันร้อนเหมือนนรก อันนี้มีการแบบว่าสาดผิวทองแดงมาแล้วนะครับ ครับ อันเนี้ยแต่เดี๋ยวน้องบุ๊บจะชุบแข็งให้ดูนะครับ ก็คือเป็นลายที่นาคิดเองเหรอ ใช่ครับใช่ก็เคยเห็นฝรั่งเขาทำก็แต่ว่าเทคนิคคนละอย่างกัน แต่ว่าเป้าหมายของน้องบุ๊บที่น้องบุ๊บสาดผิวทองแดงก็คือทองแดงไม่ขึ้นสนิม ใช่ไหม มันมีประโยชน์ เต็มที่ ไม่ มัน ได้ ก็ เทอย่างเดียว ก็ขึ้นตะการขึ้นอะไรของมันก็สามารถที่จะรักษาได้ครับผมโอเคดูขั้นตอนกันก็น่าจะใช้เวลาไม่นานมากนะครับความร้อนก็อุณหภูมิมันก็จะอยู่ที่ประมาณ870ครับผม เท่าตอนตีเลยฮะ ใช่ครับ แต่ว่ามันจะต้องแม่นกว่านั้น ยืดหยุ่นได้ขึ้นลงได้อุณหภูมิไม่มากต้องไม่มาก เตรียมแอคชั่นปุ๊บ โอ้โหไฟลุก จะโชว์สวยมาก ถ้ามันขึ้นพ้นผิวน้ำมันมาแบบนี้ครับเห็นไหมลดความแข็งเพิ่มความเหนียวของโครงสร้าง เหมือนให้มันยืดหยุ่นหน่อยครับ ก็หลักๆก็คือว่ามันพอชุบเต็มที่มันก็แข็งเต็มที่ แต่เราต้องการลดความแข็งมันนิดนึงเพื่อ ครับ เพิ่มความเหนียวให้กับมัน แล้ แล้ว วก็มันก็ลดความเครียดที่มันมาเกร็งเต็มที่ ขั้นตอนนี้ก็คือแทบจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ที่เหลือก็ไปทำอันใหม่ได้เลย ใช่ครับ เราก็จะไปทำอะไรก็ได้ ครับ ทำยังไงให้อยู่ได้ก็ทำมันทุกวันนะแล้วก็พัฒนา อย่าถอยลง อย่าด้อยค่าตัวเองน้ำวุบตอนนี้น่าจะเป็นช่างมีดแบบว่าที่ขายแพงโคตรแพงน้ำวุบทำสลิงเล่มหนึ่งวันก่อนนี้ก็โพสต์ไปใน TikTok ในอะไร คนก็มาวุ่นวายกับน้ำวุบประมาณเกือบล้านคนนะแล้วก็มันก็มาวิจารณ์กันนู่นนี่นั่นหนูสลิงแพงไปดูสลิงเศษสลิงอะไรนู่นนี่นั่นถูกแล้วก็นวุบซื้อสลิงมาโลละ25 บาทนวุบทำมีดขายเล่ม 4,900 มันใช้ประมาณ4 ขีดอย่างนี้พวกนี้ก็เนี่ยนวุบก็จะตัดทิ้งไว้พวกเนี้ย ครับ เทคนิคของเราที่เราทำให้มันไม่แตกก็คือเราตัดด้วยแก๊ส ครับ แต่ก่อนที่เราจะตัดด้วยแก๊ส
ถ้าเราไม่รัดลวดไว้มันจะคลายตัวสปริงเด้งใช่ไหม ครับ เราก็รัดด้วยลวดไว้ก่อน แต่เราจะไม่บอกใคร ครับ อันนี้เป็นความลับเราไม่บอกใครนะ ไม่บอกนะ รู้นะก็เราไม่บอกใครก็ รู้กันแค่คนดู แล้ว แล้วกั ก็ น ใช้แก๊สตัด ครับ พอแก๊สตัดมันก็จะไอ้ส่วนที่มันหลอมเหลวมันก็จะ อืม หลอมมันก็จะบล็อกเอาไว้ไม่แตกทีนี้ ครับ เราก็จะทำงานง่าย อืม เราจะเชื่อมก้านเชื่อมขาแล้วก็สามารถที่จะเอาไปหลอมในเตาถ่านได้เลย อันนี้เทมเห็นที่เสร็จแล้วนะลง มี คลิป ครับ อยู่ มีอยู่เล่ม นี่ก็ไม่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดสลิงนะสังเกตลาย ครับ มันก็คือลายของสลิง ครับ มันเหมือนไอ้นี่มันเหมือนแบบไอ้เม็ดข้าวสารที่มันเรียงกันหรือเป็นลายเกล็ดงูอะไรเงี้ย ครับ ก็คือผลพวงของสลิงเนี่ยมันก็จะมีลวดที่เป็นไฮคาร์บอนแล้วก็เป็นไฮคาร์บอนกลาง อืม เพราะงั้นมันก็สามารถที่จะตีอัดหลอมรวมกันให้เป็นคมได้ มันก็ ครับ นับว่าถือว่ามันก็คมในระดับ ระดับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับเนี่ยเห็นไหม ครับ มันก็ได้อยู่ คือแบบเนี้ยคือถ้าเราทำให้มันเป็นเหล็กลายคือแบบเหล็กที่แบบเรียบๆแล้วมาเจียแต่ว่าอันเนี้ยมันยากกว่าด้ามเนี่ยมันยังสามารถที่จะแบบว่าเราหยดน้ำผ่านมันได้เลย ครับ มันคือสลิงดิบๆเด้งๆยังเด้งอยู่เลยนะถ้าเราจับไอ้เนี้ยปากกางัดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันยังยืดหยุ่นดึงได้อยู่ ครับ อันนี้ก็คือเทคนิคชั้นสูงเชิงช่าง ครับ นะครับ มันก็ไม่ได้สูงกว่าใครมากมาย เพียงแต่ว่าเทคนิคของการทำมีดสลิงที่ยากที่สุดคือ อืม ทำให้ลวดมันไม่ขาดแม้แต่เส้นเดียว อืม นะหาว่าเส้นไหนขาด มันก็มาเป็นบางๆนะครับนะ นั่นแหละก็ มันไม่ มันยังไม่ ขา ขา ด ดไง อืม เห็ มัน น ไหม ไม่ ล่ะ ขาดเลย แล้วทีนี้มันก็ไม่เจ็บมือเวลาหยิบจับมันก็ไม่เจ็บไง ค ค รั รั บบ ถนัดมือด้วย นี่แหละมันแพงตรงนี้แหละตรงมันยากไงจังหวะมันยากที่มันจะสำเร็จได้ครับผมเอาโซ่มาตีเป็นมีดได้ เอาสลิงมาตีเป็นมีดได้ เอาโชครถมาตีเป็นมีดได้ แล้วเราจะทำไงให้มันเราจะใส่ศิลปะเข้าไปยังไงสำคัญคือเราจะมองเห็นศิลปะแล้วถ่ายทอดไปในชิ้นงานยังไงมากกว่า แล้วคนที่เขาจะเสียตังค์เราเขาก็จะต้องมองเห็นสิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวกัน อันนี้ไม่ต้องเชื่อมจิตเลยแหละพอเห็นโป๊ะเนี่ยมันจะได้เลยนวุฒิไม่ด้อยค่าตัวเอง เราแข่งกับตัวเอง ถ้าเราแข่งกับคนอื่นเราจะไม่ชนะ เราแข่งกับตัวเอง เราจะปลดล็อกตัวเองครับ นะครับท่านอยากเห็นมีดเล่ม ครับ แรกเลยที่น้าตี เล่มแรกเลยใช่ไหมที่ตีที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยว ครับ น้าหาก่อนว่ามันมีใครขโมยน้าไปหรือยังมันเป็นมีดที่ลูกศิษย์แบบจ้องมานู่นที่กองถ่านใครไปซูมแล้วหยิบมาให้นะวุฒิเลย ทำไมวางไว้ตรงนี้ครับนะ เราทำให้มันไม่มีค่า อืม มันจะได้ไม่หาย ครับ ซึ่งความจริงลูกศิษย์จะรู้ว่ามันมีค่ามากนี่คือมีดเล่มแรกที่นะวุฒิตี จากการก่อเตาแล้วก็ตีด้วยตัวเองโดยไม่มีครูบาอาจารย์อะไรทั้งนั้นก็ตีแบบว่าไอ้ที่เราพอมีความรู้ตามหนังสือที่เราอ่านมา เราคิดว่าเรามีนั่นแหละ ครับ เราก็ตั้งใจทำของเราก็ได้เป็นนี่อันนี้จะเป็นเหล็กหัวแดง S454 ครับ ประมาณนั้นหัวแดงหัวฟ้า6 ปี17 18 ปี อืม ประมาณนั้นครับ แล้วพอเราเก่งขึ้นเรามาย้อนดูมีดเล่มแรกเนี่ยนะนาคิดว่ามันผิดพลาดอะไรตรงไหนไหม มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วในตอนนั้น ครับ เพราะสิ่งที่เราทำสมบูรณ์ที่สุดแล้วตอนนั้น แต่ตั้งใจที่จะไม่ขายคือมันไม่มีใครซื้อหรอกมันไม่สวย เข้าใจป่ะมันไม่สวยเพราะงั้นไม่มีใครซื้อมันก็เราก็เก็บไว้เป็นแบบว่าให้ลูกศิษย์ดูว่าเอ้ยเนี่ยเล่มแรกนะมันมีประโยชน์นะลูกศิษย์มันเห็นแล้วเพราะเวลาทุกคนมาตีมันไม่สวยไงเล่มแรกของทุกคนน่ะ อืม มันก็แบบอาจจะเสียกำลังใจโหนะวุฒิเนี่ยผมมันตีออกมาไม่สวยเลยบอก ครับ โอเคนะจะให้ดูของน้านะอะไรน้าเห็นไอ้ที่ มีดที่มันสับฐานเมื่อเช้าที่น้าสับก่อนที่จะมาตีมีดไหมน่าเล่มแรกของกู อืมโอ้ถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นคนอื่นเขาเอาขึ้นหิ้งแล้ว อันนี้นะ ใช่ ไปสับขาด คือน้ำบุ๊กแกให้พื้นฐานนะแล้วก็ให้แบบหลักคิดการทำงาน ขั้นตอนกระบวนการคิดที่ว่าเฮ้ยเราจะวางแผนงานยังไง เรามองสิ่งเนี้ยเราควรจะทำแบบไหน เริ่มต้นแบบไหนจบแบบไหน ใช่คือมันเป็นเหมือนเป็นทางลัดให้เรา เพราะว่าเหมือนเราเดินอยู่ในป่าคนเดียวอะเราก็หลงใช่ไหมล่ะมันไม่รู้จะต้องไปทางไหนแต่เหมือนแกก็ช่วยชี้ให้ พอชี้ปั๊บเราไม่หลงแล้วจากอะไรที่เราเคยสงสัยแล้วก็ พอเราออกปั๊บเราก็ไปได้ยาวเลย ผมจะบ้านใกล้กับนาบูก็จะมานี่ตั้งแต่เด็กแหละก็ประมาณ10 ปีแล้วอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่า
เราทำกับข้าวอยู่กับแม่ทุกวันนะเราก็จำแล้วก็ซึมซับผมกับนาวุธก็เหมือนกัน ผมก็เห็นเขาทำอะไรเงี้ยแล้วก็ซึมซับมาแต่หลายปีเข้ามันก็พอทำมีดเป็นเองทำมันก็กลายเป็นชอบ มีด ครับ แต่ละเล่มเป็นยังไงบ้างครับนะ หยิบเล่มไหนมาแล้วถามนะเลย เล่มนี้ก่อน เรียงจากซ้ายไปขวา ใช่ระวังนะมัน ครั ค บ มมากเบาๆนิดนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่ามีดทรงไหนครับนะ อันนี้เป็นปังตอแคมป์เลย อืม มีดแคมป์เลยเพราะงั้นก็จะมีความโค้งมาก มันสามารถที่แบบเห็นไหม ครับ มันจะคลึงบนเขียงได้นะครับนาบุกก็เพิ่มความยาวเข้าไป แล้วก็ความแคบให้มันแคบนิดนึงเพื่อลดน้ำหนัก มันก็จะแตกต่างจากปังตอยักษ์ใช่ไหม ใช่ ที่เราเห็น เพราะงั้นมันก็สามารถที่จะพกเข้าป่าได้ทำครัวได้หลัก ครับ ๆสับหมูสับกระดูกแล้วก็ตัดต้นไม้ได้ อืมแล้วก็อันนี้วัยรุ่นเรียกอะไรนะผ่าแตงนะครับ โบวี่ อันนี้เป็นโบวี่ ใช่เล่มนี้เป็นโบวี่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นด้ามแบบฟูลแทงก็คือประกบ ด้ามประกบข้างก็มันจะแข็งแรงมากนะครับ สวยเลยครับนะ ใช่ นาก็ทำได้ทุกทรงนะจริงๆแล้ว ก็ทำได้หมดครับ อืม มันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะต้องการอะไร รีเควสยังไง เราก็ทำได้หมดเลย หัวตัด2 อัน โอ้โหน่ากลัวมาก เอาหยิบทีละเล่มหวาดเสียวมากเลย ใช่ มันคมมาก ครับ อันนี้เป็นมีดที่ตั้งแต่นวุฒิทำมีดขายมานะก็10 กว่าปีก็ ครับ มีดตัดไผ่เป็นมีดที่ทำซ้ำมากที่สุด เพราะว่าเขาชอบกัน อันต่อไป อันนี้ วันนี้ไฮไลท์มากเลยนะเล่มเนี้ ครั ย บ มันเป็นมีดสลิงเล่มแรกเลยที่นวุฒิตีขึ้นมาคืออยากตีคือเห็นฝรั่งมามันทำมาตั้งนานแล้วเห็นในหนังสือปืนอะไรพวกเนี้ย ครับ ตีจากลวดสลิงขนาดเล็กนะครับ ก็คือ ด้ามก็จะเป็นแก่นมะขาม ครับ อันนี้เป็นลวดสลิงใหญ่ แล้วอันสุดท้ายดูแตกต่างกับเพื่อน ครับ ค้อนทอ มีเพื่อนในเฟซคนหนึ่งเขาก็รักนวุฒิส่งหัวค้อนมา อืม หัวค้อนสวยๆมากเลย แล้วก็นวุฒิก็ตอนนั้นก็อยากได้ค้อนแบบประจำสำนักประจำตัวสักอันหนึ่งก็เลย ส่งให้นาโอแบบนาโอครับนาโอช่วยแกะให้นวุฒิหน่อย ก็จะด้านหนึ่งจะเขียนว่าบ้านมีดบินอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนลงชื่อว่านวุฒิบ้านมีดบิน เพราะงั้นค้อนลูกนี้ก็เลยเป็นค้อนประจำตัวเจ้าสำนักครับผม มีเจ้าของห ไม่มีอะไรขายครับบนโต๊ะ อืม เพราะว่าเขามีเจ้าของหมดแล้ว เราตอนแรกบอกน้าว่ามีมีดให้ดูไหมน้าบอกว่าถ้ามีก็แสดงว่าขายไม่ ขายไม่ได้ ถ้าคนรุ่นใหม่ ถ้าจะหาตัวเองไม่เจอให้ถามตัวเองว่า เรามีความสามารถพิเศษอะไรที่จะหาเงินได้วันนี้ ถ้าไม่มีความสามารถพิเศษอะไรวันนี้เราทำอะไรได้ ก็เหมือนที่นวุฒิกลับมาถามตัวเองโง่ๆที่นั่งอยู่ตรงโง่ๆตอนที่แบบปู่ก็แย่อยู่นะกูมีความสามารถพิเศษอะไรมั้งถ้าเราไม่มีเราให้ถามตัวเองอีกครั้งว่า เราสามารถหาเงินจากอะไรได้มั่งในวันเนี้ย ในตอนเนี้ยความชอบมันอาจจะมาหลังจากที่เราขายได้ก็ได้นะครับ คือหาเงินก่อนเลี้ยงตัวเองก่อน ความชอบเดี๋ยวมา เมื่อมีความชอบมามันสามารถที่จะอยู่ได้ไอ้ความชอบนั้น ถ้ามันถูกต้องถูกต้องกับจริตเรา แล้วก็มันสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้ ให้ทำความสามารถนั้นให้มันสำเร็จมากขึ้น เหมือนที่นวุฒิขายเล่มแรก170อะกับทุกวันเนี้ยสูงสุด19,000เล่มนะก็มันจากไอ้170นั่นคือสตาร์ทอัพของมันนะเพื่อให้แบบบ้านมีดบินสามารถไปได้ ส่งต่อฐานะเจ้าสำนักให้ลูกศิษย์ส่งต่อความรู้ที่ถูกต้องเพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ได้ แล้วก็อีก100 ปีเขาจะสอนวิชาการตีมีดที่นวุฒิสอนครับ อย่างถูกต้องมันคือระบบมหาลัย แล้วตัวนวุฒิเองก็มีหลักสูตร2 หลักสูตรที่มหาลัยจอมบึงนะครับ สาขาเทคโนโลยี เป็นหลักสูตรการตีขึ้นรูปงานร้อนงานเกษตร1แล้วก็หลักสูตร2ก็คือหลักสูตรพื้นฐานการทำเหล็กลาย2 หลักสูตรก็พอรับรองเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละครับคือความสำเร็จที่นวุฒิพอมีบ้างเล็กๆวันนี้ครับเราก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างของช่างตีมีดครับอย่างนบูครับช่างมีดบิน เราได้เห็นทั้งการทำงานของเขาแล้วก็แนวคิด แต่ที่เทมประทับใจมาก ๆ เลยคือเรื่องของความรู้ครับที่เขาใส่ใจเขาหลงไหลในมีดแล้วเขาก็หาความรู้ แล้วก็ยังต่อยอดไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างจนกลายเป็นเทคนิคเฉพาะตัว และที่สำคัญที่สุดคือเขาพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เขามีให้กับลูกศิษย์ให้กับคนอื่นแบบไม่มีกั๊กเลยใครครับที่ชอบแหล่งกบดานหรือว่าชอบคลิปนี้ครับเทมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยอยากให้เทมไปหาใครหรือว่าไปแหล่งกบดานของใครคอมเมนต์บอกวันนี้เทมลาไปก่อนสวัสดีครับ